หยิกแล้วลูกปลาหยิกพัดด้านลูกสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับตอนนี้บังอยู่ที่ทะเลเวกกระบี่นะครับผมวันนี้มาเที่ยวทะเลนะครับรู้มั้งครับผมบรรยากาศสวยงามมากจัดบอกไว้เลยนะครับโดนนักคิดแต่ว่าทะเลเวกครับกับนี้มาได้ครับเรือห้างยาวต้องปั่นเรือสปีดโบ๊ทปืนหนึ่ง8 ปั่น7 ปั่นนี่น้ำกำลังลงครับประเดี๋ยวถ้าว่าน้ำลงมดตรงนี้จะเป็นหาดนะครับเป็นหาดเป็นเวกอยู่กลางเรือเลยครับที่ถ้าว่าน้ำลงมดนี่น้ำมันขึ้นเต็มอยู่แต่เดี๋ยวพอน้ำลงมดตรงนี้เดินข้ามได้นะครับข้ามเกาะได้เลยไอ้นี่อย่างน้ำฮิตเลยพวกมาลำนี้ครับเดี๋ยวเอาหน่อยถือไว้อย่าลงช่องเบนเอาที่เบนเดี๋ยวอย่าไปโต้กันเท่งปลานี่ปลาตกเท่งที่ยิงเดียววันนั้นเจ็บเนื้อมันไม่ครบมันเท่งปลาแกตังดูแกเด็ดแกตังดูเท่งแล้วปลานี่เท่งไหมไอตัวลายดำแล้วปลานี่เท่งไหมปลานี่เท่งไหมจริงกันเอาฟาดให้เลยไม่เท่งนั่นนี่เอาให้กันเลยตัวเยอะยังไงเท่งงั้นตัวนี้เท่งนั่นปนนั้นเท่งอย่าไปจับมันอย่าไปจับลิฟได้ไหมเขาเล่นลืมตัวเลยเวสเล่นบนนี้ยืดเลยเนี่ยตายตายอย่างชัดอ่ะเอาขนมปังไม่ได้โอ้กองทัพปลาปลาหยิกแล้วลูกปลาหยิกพัดด้านลูกปลาหยิกพัดด้านดำเขาดำมาเลยนี่ฟันดำเตะปลานี่ปลาอาหารกับฟันดำโดยหลังให้ข้าวไปในปากมันเลยโอ้ให้อาหารนะครับให้อาหารปลาให้ยังปากก้มไปเอาให้ไปดิวช่วยไหมปลาช่วยไหมโอ้ยมากอะไรหมดเลยโอ้ยครบปลาเลยโอเคเพื่อนๆนะครับไปที่อื่นกันต่อนะครับไปเลยกันเลยขึ้นเรือครับผมครับตอนนี้บังก็อยู่ที่เกาะปอดะนะครับตอนนี้ถึงเกาะปอดะเลยนะครับมาแวะอินข้าวนะครับผมก็นั่งเรือจากเลเวกแล้วก็เวเกาะเกยนะครับเดียวเวเกาะเกยเสร็จแล้วก็มานี่มาแวะเกาะปอดะนะครับมาแวะอินข้าวนะครับผม3 เกาะเลยนะครับเกลือมากนัดกับเค้กหมากแค่ว่านาลู่นี่ก็ยังมีเค้กอยู่แต่ว่าถ้านาถั่วนู่นกับหมากว่านี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวบังไปกินข้าวก่อนนะครับผมน้องๆสวัสดีป่าข้าวเลยมานี่ครับไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวบางทีเราได้ฟังสักทีเกาะนี่นะครับข้าวมันมีเจ้าโค้งนะครับเกาะปอดะนี่มีเจ้าโค้งแต่ว่ามันเป็นโค้งอุทยานแล้วก็แต่มีเอกสารทิศเจ้าโค้งก็มีเอกสารทิศเป็นโฉนดก็เลยฟ้องร้องกันมาเป็น20-30 ปีเลย
ฟ้องร้องกันมานานถึงกาตอนนี้ก็ยังฟ้องร้องเลยยังไม่จบนะครับเกาะนี้ก็ยังไม่แน่ชัดที่ว่าเป็นของใครนะครับรอท่านตัดสินนะครับเคยได้มีความรู้เพิ่มเติมก็อธิบายกันมาได้นะครับโอเคครับน้องๆวันนี้ก็จบทริปของวันนี้เลยนะครับบังลบนะครับกดไลค์กดแชร์บังด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องมดของมนต์ขับด้วยนะครับ